จะเป็นยังไงเมื่อสองหนุ่มจากอินเดียหอบเอากระเป๋าใบน้อยพร้อมความฝันว่าจะได้ทำงานบริษัทใหญ่ส่งเงินกลับบ้านให้ครอบครัวสร้างฐานะให้ร่ำรวยแต่กลับโดนหลอกให้มาเป็นคนเลี้ยงแพะในทะเลทรายโดยไม่ได้รับค่าจ้างเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวเรื่องนี้ถูกสร้างมาจากเขาโครงเรื่องจริงของแรงงานข้ามชาติที่หอบเอาความหวังเพื่อมาจบชีวิตลงในทะเลทรายและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นมารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับเปิดเรื่องมาที่สนามบินในประเทศซาอุดิอาระเบียนาจีบและฮาคิมลงมาจากเครื่องบินด้วยความตื่นเต้นทั้งสองคนเป็นหนุ่มอินเดียที่พูดเพียงภาษาถิ่นเท่านั้นจะมีก็แต่ฮาคิมที่พอสื่อสารภาษาอังกฤษคำง่ายๆได้ไม่กี่คำแต่ในที่สุดทั้งสองก็ผ่านตม.ซาอุมาได้ทั้งคู่เดินมาในสนามบินตามหานายจ้างที่ควรจะมารับเขาได้แล้วแต่ไม่ว่าจะติดต่อไปเท่าไหร่ก็ไร้วี่แววจนกระทั่งดึกดื่นมีชายตะวันออกกลางท่าทางดูโหดคนหนึ่งมาเรียกตัวพวกเขาให้ขึ้นรถไปด้วยกันอ้างตัวว่าเป็นหัวหน้าคำพูดที่หัวหน้าใช้ไม่เป็นมิตรเอาซะเลยแถมยังมาตะคอกด่าทอดูถูกทั้งสองคนเรื่องที่สื่อสารภาษาอาหรับไม่ได้แรกๆสองหนุ่มก็ดูตื่นเต้นกับตึกที่สูงตะการตาของบ้านเมืองใหม่แต่พอหลังๆก็เริ่มเกิดลางสังหรณ์แปลกๆเพราะพื้นที่ที่ควรจะเป็นบริษัทมันค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆจนเหมือนว่าจะเป็นทะเลทรายไกลสุดลูกหูลูกตาซะมากกว่านาจีบพยายามขอใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อหาที่บ้านหาเมียและแม่พวกเขาคงรออยู่และเป็นห่วงเขาสุดหัวใจแล้วแต่หัวหน้าก็ไม่ยอมให้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเขาถูกจับแยกกับฮาคิมให้อยู่คนละที่กันอีกด้วยมาถึงตอนนี้นาจีบเริ่มหวั่นไหวใจแล้วเขาคิดเข้าข้างตัวเองว่าคงจะเป็นการสื่อสารกันผิดพลาดเขาต้องได้มาทำงานบริษัทสิไม่ใช่มานอนกลางดินกินกลางทรายอยู่แบบนี้ที่แคมป์ของหัวหน้ามีชายชาวอินเดียอยู่คนหนึ่งแต่นาจีบไม่เข้าใจภาษาหลักอินเดียจึงไม่สามารถสื่อสารกันได้รู้เรื่องเวลานี้เป็นเวลาดึกมากแล้วจำใจต้องนอนก่อนเขาหลับลงไปด้วยความกลัวว่าเรื่องราวอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขาคาดฝันไว้เมื่อหลับลงนาจีบก็ฝันถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะมาที่นี่เขาเป็นคนงานตักทรายหารายได้ต่ำในหมู่บ้านวันหนึ่งมีเพื่อนบ้านมาเป่าประกาศว่าพี่เขยของเขาสามารถทำวีซ่าเพื่อพาคนงานไปทำงานในตะวันออกกลางได้เพียงแค่เสียเงินให้เขา 30,000 รูปีก็เตรียมตัวไปเป็นพนักงานบริษัทหล่อๆที่ต่างประเทศได้เลยนาจีบได้ฟังก็สนใจอยากจะไปทำงานแบบนั้นบ้างเชื่อว่ารายได้คงดีเขาเพิ่งแต่งงานกับภรรยากำลังจะมีลูกน้อยอยากจะสร้างรากฐานที่มั่นคงให้ลูกนาจีบตัดสินใจนำทรัพย์สินที่เขาเก็บหอมรอมริบมาไปขายและเอาบ้านไปจำนองได้เงินมา 30,000 พอดีก็เอาไปจ่ายจนจบตั้งหน้าตั้งตารอวีซ่าด้วยความหวังทั้งแม่และเมียของนาจีบก็สนับสนุนทำเครื่องเคียงใส่กระปุกให้เขาเอาติดตัวไปด้วยเผื่อวันไหนคิดถึงอาหารอินเดียก็จะได้เอาขึ้นมาทำกินแต่หารู้ไหมว่าเมื่อมาถึงที่นี่ก็ต้องโดนปลุกให้ตื่นจากฝันหวานหัวหน้าใช้กำลังไล่เขาไม่ต่างจากสุนัขข้างถนนเลยบอกว่านาจีบนายไม่มีสิทธิ์มานอนในเต็นท์เดียวกันกับฉันไปนอนกลางทะเลทรายข้างนอกนู่นไปพอเช้ามานาจีบพบกับชายชาวอินเดียคนเดิมแต่ไม่สามารถสื่อสารได้เน้นเข้าใจสื่อสารทำท่าทางกันเอาชายคนนั้นดูทั้งแก่และสกปรกเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาหลายปีผมก็ยาวลุงลังวันๆอยู่แต่กับแพะจนแทบจะพูดภาษาคนไม่เป็นแล้วนาจีบก็เข้าไปหาหัวหน้าพยายามที่จะขอโทรศัพท์อธิบายว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเขาไม่สมควรจะอยู่ที่นี่คุกเข่าขอร้องอ้อนวอนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลแถมเอกสารติดตัวก็ถูกทำลายไปด้วยนาจีบเริ่มจะหมดหวังที่จะได้ไปจากที่นี่แล้ว2 วันมานี้ได้กินขนมปังจุ่มน้ำแค่แผ่นเดียวเองเขากินทั้งน้ำตาคิดถึงครอบครัวแทบขาดใจนาจีบถามคุณลุงอินเดียว่าถนนหลักอยู่ที่ไหนลุงก็ได้แต่ตอบกลับไปว่าไกลลิบเลยล่ะหนูไกลจนไม่อาจบรรยายได้เลยแหละตอนกลางคืนนาจีบด้วยความสิ้นหวังทำได้แค่เพียงหยิบกระดาษและปากกามาเขียนจดหมายที่อาจจะไม่มีวันส่งถึงคนรักก่อนจะมาที่นี่เขาเคยพูดกับเมียไว้ว่าจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆส่งลูกเข้าโรงเรียนดีๆตั้งชื่อลูกไว้เสร็จสับแต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะมีโอกาสได้พบหน้าลูกหรือไม่เขาไม่เคยคิดเลยว่าการจากลากันที่สถานีรถไฟครั้งนั้นจะเป็นดั่งการจากลาครั้งสุดท้าย
ตัดภาพมาที่ความเป็นจริงเพียงแค่นาจีบใช้น้ำเพื่อปลดทุกข์ก็โดนหัวหน้ายันบาทาเข้าให้เพราะน้ำในทะเลทรายนั้นหายากมากต้องซื้อจากรถขายน้ำเท่านั้นนาจีบสบโอกาสเห็นรถขายน้ำผ่านมาเขาเลยขอติดรถไปถนนใหญ่ด้วยแต่ก็โดนหัวหน้าจับได้เสียก่อนพอหัวหน้ารู้ว่าเขามีแผนจะหนีก็รีบเอาอาวุธมาทำร้ายเขาจนมีรอยแผลเป็นพร้อมกับข่มขู่ว่าถ้ากล้าคิดหนีก็เตรียมตัวเป็นศพใต้ทรายได้เลยสภาพความเป็นอยู่ที่แย่แบบนี้ทำให้เขาย้อนคิดถึงบ้านเกิดที่จากมาอย่างน้อยที่นั่นก็ยังมีน้ำให้ใช้ได้อย่างไม่จำกัดและที่สำคัญคือมีคนที่รักรออยู่นาจีบย้อนนึกถึงเวลาอันแสนสุขที่เคยใช้ด้วยกันเขาคิดถึงเมียและลูกสุดหัวใจเลยนาจีบกลับมาเจอลุงอินเดียเขาถามออกไปว่าลุงอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วลุงอินเดียตอบแค่เพียงว่าถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็ไปไหนไม่ได้หรอกลุงเลิกหวังเลิกรอแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจรอวันตายให้ทรายกบหน้าอยู่ที่นี่แล้วเช้าวันต่อมาลุงแกก็ตุยเย่มอละเย่ไปแล้วนะครับตามที่แกว่าจริงๆหน้าที่ทั้งหมดของลุงก็ตกเป็นของนาจีบโดยปริยายเขาเริ่มจากการรีดนมแพะต้อนแพะแถมเจ้าแพะก็ขยันทำให้นาจีบเจ็บตัวไม่เว้นแต่ละวันเขาเคยคิดเดินเหินได้สะดวกก็ต้องกลายเป็นไอ้เป๋เพียงเพราะไปแยกแพะไม่ให้ตีกันแต่ถึงยังไงก็มีแต่แพะพวกนี้ที่เข้าใจและอยู่เป็นเพื่อนเขามากที่สุดอย่างน้อยมันก็ไม่ใจร้ายเหมือนคนที่นี่จากวันผ่านไปเป็นเดือนก้าวเข้าสู่เดือนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้สภาพของนาจีบเปลี่ยนไปเป็นคนละคนผิวไหม้แดดร่างกายซูบผอมผมและหนวดเขายาวรุงรังแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังรับสภาพตัวเองไม่ได้เขาได้แต่อ้อนวอนต่อพระเจ้าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่แต่ก็คิดได้ว่าอ้อนวอนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะหากท่านมีจริงฉันคงไม่ต้องมาเจอสภาพชีวิตแบบนี้คิดได้ดังนั้นนาจีบเลยต้องการที่จะหนีเขารีบวิ่งไปสุดโขดหินแต่ก็ต้องไปพบกับภาพที่อนาถใจคุณลุงเสียชีวิตกลางทะเลทรายโดยมีแร้งลุมจิกกินอยู่เขายอมไม่ได้จึงรีบไปไล่อีแร้งให้แต่ก็สู้กำลังของพวกมันไม่ไหวจนต้องปล่อยไปทั้งอย่างนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นาจีบไม่เหลือแรงจะต่อสู้เขากอดโหลเครื่องเคียงของแม่กับเมียอาลัยอาวรณ์ส่งความคิดถึงกลับบ้านแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาคิดว่าจะลองอีกสักตั้งนาจีบวิ่งสุดกำลังหัวหน้าขี่อูฐมองเห็นเขาผ่านกล้องส่องทางไกลก็รีบไล่ล่าตามจับเขาทันทีสุดท้ายก็ไม่รอดนาจีบถูกลากตัวกลับมาที่แคมป์เขาโดนซ้อมอย่างหนักจับขังและมัดให้อดอาหารไม่รู้กี่คืนต่อกี่คืนมาถึงตอนนี้ความคิดที่จะหนีรวมถึงความหวังที่จะได้กลับบ้านค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับเศษทรายที่ปลิวไปตามลมเวลาผ่านไปเป็นปีตอนนี้นาจีบไม่ใช่นาจีบคนเดิมเขากลายเป็นคนเลี้ยงแพะยอมรับชะตากรรมที่อยู่ที่นี่แต่ยังไงนาจีบก็ยังไม่ละทิ้งความดีแม้เขาจะมีของกินน้อยนิดแทบจะไม่พอประทังชีวิตแต่เขาก็ยังแบ่งปันให้แพะตัวน้อยๆวันหนึ่งระหว่างที่เขาพาแพะเข้ามาหลบพายุลูกเห็บเขาได้เจอกับฮาคิมโดยบังเอิญทั้งสองคนโหมเข้ากอดกันและร้องไห้สภาพที่เปลี่ยนไปนี้แทบจะทำให้พวกเขาจำกันไม่ได้ฮาคิมเล่าว่าเขาโดนทุบตีทำร้ายสารพัดและถูกย้ายไปทำงานหลายที่เพิ่งจะมีโอกาสกลับมาที่นี่วันนี้เขาดีใจที่ได้พบกับนาจีบถึงต้องตายก็ไม่เสียดายอะไรแล้วหลายเดือนต่อมาฮาคิมแอบมาหานาจีบเอาจดหมายอะไรบางอย่างมาวางไว้ให้นาจีบก็รีบไปเอาจดหมายหัวหน้าก็เกือบจะจับได้แต่ดีที่เขาเอาตัวรอดโกหกจนได้จดหมายมาฮาคิมเขียนว่าเขารู้จักกับเพื่อนแรงงานชาวแอฟริกันชายคนนี้ทำงานมาก่อนและรู้ที่ทางแถวนี้เป็นอย่างดีถ้าได้เขาช่วยจะต้องหนีได้แน่ๆระหว่างนี้ให้สวดมนต์ภาวนาและขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเขาลงมาช่วยพวกเราก็เหมือนมีคนมาเติมเชื้อไฟให้อีกครั้งทันใดนั้นเองนาจีบก็ได้ยินเสียงร้องเพลงภาษาบ้านเกิดเป็นฮาคิมนั่นเองครับนาจีบก็เดินตามเสียงมาและพบกับเพื่อนชาวแอฟริกันที่ชื่อว่าอับราฮิมเขาบอกว่าอีกไม่กี่วันจะถึงงานแต่งงานของลูกสาวหัวหน้าใหญ่พวกหัวหน้าจะไปร่วมงานกันหมดโอกาสหนีของเรามาถึงแล้วเขาให้เตรียมตัวให้พร้อมอย่าให้มีพิรุธแล้วเราจะหนีไปด้วยกันเมื่อถึงวันงานแต่งนาจีบเตรียมตัวอย่างดีด้วยความหวังว่าเขาจะหนีออกไปได้หัวหน้ากำชับให้เขาดูแลแคมป์และเหล่าบรรดาสัตว์ให้ดีรอเขากลับมาในวันพรุ่งนี้และอย่าได้คิดหนีเป็นอันเด็ดขาดแต่เรื่องอะไรจะปล่อยให้โอกาสเดียวที่มีอยู่หลุดมือไปได้พอหัวหน้าไปพ้นสายตานาจีบก็รีบเก็บข้าวของแต่เขาก็ไม่ลืมที่จะเทอาหารและนำให้กับแพะและอูฐเพื่อนคู่ใจที่อยู่กันมาแรมปีกอดลากันเป็นครั้งสุดท้าย
นาจีบหยิบเอาชุดเดิมที่เขาใส่มาวันแรกมาสวมแต่มันหลวมจนเกือบใส่ไม่ได้สะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมาเขาอดอยากมากแค่ไหนเขาไม่ลืมเลยที่จะหอบกระเป๋าไปด้วยแม้ว่าจะเสี่ยงถูกจับได้เพราะมันคือหลักฐานเดียวที่ทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนาจีบรู้ดีว่าทางข้างหน้าเป็นตายเท่ากันแต่ยังไงเขาก็จะไปทั้ง3ออกเดินทางมาไกลพอสมควรจนถึงดึกดื่นค่ำมืดตอนนี้พวกเขาต้องการน้ำมากที่สุดจนกระทั่งเดินไปเจอกับแคมป์ที่1เลยตัดสินใจที่จะแอบไปกินน้ำทันใดนั้นเองแสงไฟฉายส่องมาที่พวกหัวหน้าแคมป์จับได้เสียแล้วทั้ง3จึงต้องรีบใส่เกียร์หมาเลยครับวิ่งให้ไวที่สุดวิ่งสุดกำลังเกือบโดนลูกตะกั่วจากเจ้าของแคมป์เสยให้แต่นับว่าสวรรค์ยังเมตตาพวกเขาอยู่เพราะในที่สุดก็หนีมาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยทั้ง3นอนหลับกลางทะเลทรายไปจนรุ่งเช้าแต่ก็ยังไร้วี่แววถนนสายหลักทั้ง3ออกเดินทางต่อทันทีระหว่างทางฮาคิมเริ่มท้อเพราะเดินมาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นปลายทางมีแต่ทรายกับทรายรอบตัวพวกเขาอยู่ด้วยความหิวกระหายทำให้ฮาคิมเห็นภาพหลอนว่ามีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่แต่พอวิ่งไปกับพบภาพซากอูฐที่ตายหน้าอนาถอยู่กลางทะเลทรายนั่นยิ่งทำให้กำลังใจของพวกเขาลดน้อยถอยลงไปอีกอุปสรรคระหว่างทางยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับระหว่างที่เขากำลังนั่งพักและสวดมนต์ขอพรต่อพระเจ้างูพิษทะเลทรายนับร้อยตัวก็เลื้อยมาหาพวกเขาเพียงขยับตัวนิดเดียวอาจจะโดนฉกถึงตายได้แต่โชคดีที่นาจีบรวบรวมสติและอยู่นิ่งๆได้จนงูเลื้อยผ่านไปถึงจะไม่โดนงูฉกแต่เท้าของเขาก็บาดเจ็บเพราะโดนทรายบาดจากการเดินมาเป็นเวลานานเท้าทั้งบวมและพองจนแทบเดินต่อไปไม่ไหวแต่นาจีบก็ยังฮึดสู้อับบาฮิมเสียสละเสื้อคลุมมาพันเท้าให้เขาและทั้ง3ก็ออกเดินทางกันต่อยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งท้อฮาคิมหิวน้ำมากจนไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเขาจึงระเบิดอารมณ์ออกมาต่อว่าอับราฮิมว่าถ้าไม่หนีมาก็คงได้กินน้ำแล้วนาจีบก็ช่วยปลอบประโลมผู้เป็นเสมือนน้องชายพร้อมสรรเสริญพระเจ้าและขอความเห็นใจจากพระองค์ไปตลอดทางอับราฮิมนี่เป็นผู้เสียสละตัวจริงเลยนะครับยามใดที่เพื่อนไม่ไหวเขาจะแบกเพื่อนขึ้นบ่าและพาเดินทางต่อไปด้วยกันเขาทำแม้กระทั่งยืนถอดเสื้อกลางแดดเพื่อบังลมให้เพื่อนนอนพักหลายวันผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่มีใครทราบฮาคิมเริ่มจะไม่ไหวเขาหิวจนกินทรายเข้าไปเป็นอาหารทำให้ร่างกายไม่อาจต้านทานสุดท้ายฮาคิมก็จากไปท่ามกลางทะเลทรายอย่างทรมานโดยไม่มีโอกาสได้เห็นถนนสายหลักหรือครอบครัวของเขาอีกต่อไปแล้วนาจีบเสียใจมากเขาทำใจยอมรับมันไม่ได้แต่อับราฮิมก็ต้องปลอบให้เขายอมทิ้งร่างน้องชายไว้ที่นี่เพราะเราต้องเดินทางต่อไปแล้วพร้อมๆกับที่พายุพัดถล่มกลบร่างอันไร้วิญญาณของฮาคิมไปเสียแล้วจาก3คนก็เหลือเพียง2คนพวกเขาเดินทางต่อไปแม้จะหมดความหวังลงเรื่อยๆทั้งแรงและกำลังถดถอยร่างกายก็บอบช้ำจนเกือบจะทนไม่ได้แต่แล้วก็เหมือนสวรรค์เป็นใจเพราะว่าในที่สุดแล้วพวกเขาก็มองเห็นแหล่งน้ำท่ามกลางทะเลทรายนี้มันเป็นเหมือนของขวัญที่จะต่อชีวิตของพวกเขาไปได้นาจีบรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีเดินไปหาแหล่งน้ำนั้นอับราฮิมต้องรีบมาห้ามเขาไว้เพราะถ้าดื่มน้ำเข้าไปตอนนี้ร่างกายจะปรับตัวไม่ทันและช็อกได้อับราฮิมดูแลนาจีบจนเริ่มดีขึ้นเขาเดินไปเจอขวดน้ำจึงเก็บมาเป่าสร้างเสียงเพลงเพื่อชโลมใจให้คนสิ้นหวังนาจีบได้ยินเสียงเพลงก็ถึงกับเช็ดน้ำตาเพราะอาจจะมีหวังได้กลับบ้านก็เป็นได้ทั้ง2คนออกเดินทางต่อและเริ่มพบว่ามีเศษซองขนมน่าจะเป็นร่องรอยว่ามีคนอยู่แถวนี้แถมยังมีรอยล้อมาจากที่ไกลๆแต่แล้วเขาก็ต้องผิดหวังอีกครั้งเมื่อมองไปเท่าไหร่ก็ยังคงมีแต่ทรายสุดลูกหูลูกตาเช้าวันต่อมานาจีบตื่นมาพบว่าอับบราฮิมหายตัวไปทิ้งไว้เพียงแค่น้ำสะอาด1 ขวดแม้จะทั้งสงสัยและกลัวแต่เขาจำต้องเดินทางต่อไปด้วยตัวเองเพียงลำพังจนมาถึงจุดหนึ่งเขาก็ดื่มน้ำจนหมดขวดถ้าเร็วๆนี้ยังไม่เจอถนนเขาก็คงไม่รอดเป็นแน่นาจีบกอดขวดเปล่าเดินทางต่อด้วยแรงที่เหลือเพียงเล็กน้อยล้มลุกคลุกคลานอยู่กลางทะเลทรายจนคิดว่าคงจะต้องตายอยู่ที่นี่แล้วแต่ทันใดนั้นเองขวดก็กิ้งลงไปบนของแข็งๆไม่น่าเชื่อว่ามันคือถนนเขาทำสำเร็จแล้วในที่สุดก็ถึงจนได้ครับแต่พระเจ้ายังคงทดสอบเขาต่อไปเพราะไม่มีรถคันไหนจอดให้เขาเลยแถมบางคนก็ยังด่าทอไร้ความเมตตาจนกระทั่งมีเศรษฐีคนหนึ่งขับรถสุดหรูผ่านมา
เขาจอดรับนาจีบด้วยความสงสารและให้น้ำกินพร้อมกับดูแลอย่างดีเขามาส่งนาจีบที่กลางเมืองเขาเป็นคนพื้นที่ที่รู้ดีว่านาจีบต้องเจอกับอะไรมาแต่เขาก็ช่วยเท่าที่เขาช่วยได้แล้วนาจีบก็ไหว้ขอบคุณด้วยความซึ้งใจก่อนที่จะเดินเท้าต่อไปทั่วเมืองเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ก็มีแต่คนรังเกียจคิดว่าเขาเป็นขอทานสุดท้ายเขาก็เดินทางมาพบกับคนที่พร้อมช่วยเหลือเขาชายชาวอินเดียคนหนึ่งที่ทำงานช่วยเหลือแรงงานที่ถูกหลอกมาหลายปีนาจีบไม่ใช่คนแรกและก็คงไม่ใช่คนสุดท้ายเขาพยายามติดต่อครอบครัวของนาจีบจนสำเร็จและในที่สุดนาจีบก็ได้คุยกับเมียและแม่ของเขาอีกครั้งมีทั้งความตกใจและดีใจรวมถึงเสียงร้องไห้ที่นาจีบคงจะไม่มีวันลืมลงหลังจากนี้เป็นขั้นตอนของการเตรียมเอกสารเพื่อส่งแรงงานผิดกฎหมายกลับประเทศมันจะต้องใช้เวลาสักพักแต่ก่อนที่จะออกจากประเทศไปได้เขาต้องผ่านกระบวนการให้นายจ้างมาดูตัวก่อนถ้านายจ้างมารับตัวกลับไปก็จะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเป็นครั้งที่2เพราะน่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าคนที่หนีต้องโดนอะไรนาจีบเข้าไปทำเอกสารและบังเอิญได้พบกับรูปของอับบาฮิมติดอยู่บนบอร์ดพร้อมกับข้อมูลว่าเขาไม่มีชีวิตรอดแล้วแม้จะไม่มีโอกาสได้ขอบคุณแต่ในห้วงลึกของนาจีบก็จะไม่มีวันลืมความเสียสละจากเพื่อนแท้ผู้เป็นดั่งคนที่สวรรค์ส่งมาเช่นนี้จนถึงวันที่นัดดูตัวนายจ้างแต่ละคนเดินเข้ามาลากลูกน้องของตัวเองกลับไปนาจีบกลัวมากจนจินตนาการภาพว่านายจ้างของเขาจับได้และซ้อมอย่างหนักรวมถึงพากลับไปทรมานอีกครั้งซึ่งในความเป็นจริงแล้วนายจ้างก็จำเขาได้แหละครับแต่บังเอิญว่าหัวหน้าคนนี้ไม่ได้เป็นหัวหน้าตัวจริงของนาจีบเขาแอบลักพาตัวนาจีบมาจากสนามบินสวมรอยเป็นนายจ้างเพื่อจะได้ใช้แรงงานนาจีบฟรีๆเขาจึงไม่มีสิทธิ์นำตัวนาจีบกลับไปไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือว่าโชคร้ายกันแน่นะครับในที่สุดนาจีบก็ได้รับเอกสารส่งตัวกลับไปก่อนจะจากลาซาอุเขากล่าวทิ้งท้ายในใจว่าณสนามบินที่อัดแน่นไปด้วยผู้คนบางคนหอบเอาสินค้าราคาแพงกลับไปฝากลูกเมียแต่สิ่งที่เขาจะเอากลับไปให้ครอบครัวก็มีเพียงแค่เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเท่านั้นและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ